ใต้ทุ่งหญ้าอันงดงามและผืนน้ำที่เงียบสงบของอุทยานแห่งชาติแห่งแรกในสหรัฐอเมริกาการเคลื่อนไหวของผืนทวีปจากแกนกลางของโลกยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องที่เยลโลว์สโตนสิ่งที่ทุกคนเห็นไม่ว่าจะเป็นทะเลสาบสีฟ้าใสลำธารที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยปลาเท้าหรือไกเซอร์น้ำพุร้อนที่พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นเพียงปรากฏการณ์บนเปลือกโลกของแคลเดราหรือปากปล่องภูเขาไฟขนาดมหึมาซึ่งมีมวลหินหนืดที่ใหญ่พอๆกับเทือกเขาทั้งลูกซ่อนอยู่ในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนดำดิ่งลงไปสำรวจอาณาจักรที่ถูกซ่อนไว้สู่ดินแดนที่ซึ่งแผ่นดินไหวทำหน้าที่เปิดทางให้เส้นทางความร้อนใต้พิภพยังคงไหลเวียนและเป็นที่ที่นักวิทยาศาสตร์กำลังเร่งตรวจสอบก่อนที่การปะทุครั้งใหญ่ครั้งต่อไปจะมาถึงติดตามทั้งหมดได้ในปริศนาใต้พิภพเดือดพล่านเยลโลว์สโตนรู้ไหมครับสมองของเรามีไขมันเป็นส่วนประกอบหลักและโอเมก้า 3 คือไขมันสำคัญที่ช่วยทั้งเรื่องความจำอารมณ์และการทำงานของสมองโดยรวมแต่น่าเสียดายที่ร่างกายสร้างโอเมก้า 3 เองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นผมเลยเลือกตัวช่วยง่ายๆอย่างโอเมก้า 3 Norway Daily ครับช่วยเติมเต็มโอเมก้า 3 ที่จำเป็นต่อร่างกายในแต่ละวันได้อย่างสะดวกและมั่นใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ clarity.asia/abdulthai YouTube หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเรื่องราวเริ่มขึ้นอย่างน่าประหลาดใจในช่วงปลายปี 1999 เมื่อกลุ่มนักชีววิทยาประมงได้ทำการสำรวจทะเลสาบเยลโลว์สโตนโดยส่วนหน้าแบบหลายลำแสงโดยหวังว่าจะพบแหล่งวางไข่ของปลาเล็กเทราซึ่งเป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกรานแต่สิ่งที่ปรากฏบนจอภาพกลับเป็นกลุ่มแท่งหินรูปกรวยปลายแหลมจำนวนมากเป็นยอดแหลมใต้น้ำที่สูงถึง26 ฟุตกระจุกตัวอยู่ที่ความลึก60 ฟุตอยู่ใต้เส้นทางเดินเรือท่องเที่ยวในอ่าวบริสเบย์โดยปล่องไฟที่สงบนิ่งเหล่านี้มีองค์ประกอบเกือบทั้งหมดเป็นโอปาลีนซิลิก้าบริสุทธิ์ซึ่งปกติแล้วซิลิก้าเป็นแร่ธาตุที่ละลายอยู่ในน้ำร้อนที่มีความร้อนสูงมากที่มาจากใต้ดินเมื่อน้ำร้อนปะทุขึ้นมาและสัมผัสกับน้ำในทะเลสาบที่เย็นกว่าซิลิก้าจะตกตะกอนและแข็งตัวสะสมเป็นชั้นๆจนกลายเป็นรูปกรวยหรือปล่องภาพจากการสแกนด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ CAT scan เผยให้เห็นท่อขนาดเล็กเท่าดินสอหลายพันท่อซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นช่องทางระบายน้ำที่ร้อนจัดนับเป็นปรากฏการณ์ที่คล้ายคลึงกับปล่องควันดำใต้ทะเลลึกการตรวจสอบอายุด้วยวิธีเรดิโอเมตริกพบว่ายอดแหลมแห่งหนึ่งนั้นมีอายุราว 11,000 ปีใกล้กับอ่าวแมรี่เบย์การสำรวจด้วยยานสำรวจใต้น้ำควบคุมระยะไกลหรือ ROV ได้พบกับปล่องรุ่นใหม่ที่ยังคงคุกรุ่นพวกมันพ่นน้ำที่อุณหภูมิสูงถึง120ถึง170องศาเซลเซียสซึ่งเต็มไปด้วยก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ออกมาอย่างรุนแรงกระแสน้ำร้อนนี้รุนแรงพอที่จะทำให้นักดำน้ำต้องถอยห่างขณะที่บริเวณขอบปล่องก็เต็มไปด้วยซากปลิงที่ถูกต้มจนสุกเป็นเครื่องยืนยันว่าสิ่งมีชีวิตในสภาพแวดล้อมสุดขั้วเช่นนี้ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ปล่องไฟใต้ทะเลสาบเหล่านี้เชื่อมต่อโดยตรงกับระบบหินหนืดที่มีขนาดใหญ่เกินกว่าจะสามารถจินตนาการได้ในปี 2013 เทคนิคการถ่ายภาพด้วยคลื่นไหวสะเทือนได้เปิดเผยให้เห็นแอ่งหินหนืดที่มีความยาวถึง90 กิโลเมตรกว้าง30 กิโลเมตรและมีปริมาตรหินหลอมเหลวบางส่วนมากถึง600ลูกบาศก์กิโลเมตรซึ่งใหญ่กว่าที่เคยประมาณการไว้ถึง 2.5 เท่าต่อมาในปี 2015 นักวิทยาศาสตร์ยังได้ค้นพบแอ่งเก็บหินหนืดแห่งที่ 2ซึ่งอยู่ลึกลงไปและมีขนาดใหญ่กว่าแห่งแรกถึง 4 เท่าก่อตัวเป็นระบบท่อส่งความร้อน 2 ชั้นที่ดึงพลังงานมาจากแกนโลกโดยตรงภาพความเข้าใจนี้ยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีกในปี 2023 เมื่อมีการวิเคราะห์ความเร็วของคลื่นไหวสะเทือนซ้ำอีกครั้งแสดงให้เห็นว่าแอ่งหินหนืดชั้นบนนั้นมีส่วนที่เป็นของเหลวหลอมเหลวอยู่ถึง 28% ไม่ใช่แค่หลักหน่วยอย่างที่เคยสันนิษฐานกันมานานแม้จะยังต่ำกว่าเกณฑ์ 50% ที่คาดว่าจะทำให้เกิดการปะทุได้แต่ก็เพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงไกเซอร์หรือน้ำพุร้อนกว่า500แห่งทั่วทั้งอุทยานการทดลองสะท้อนคลื่นไหวสะเทือนในปี 2025 ยิ่งตอกย้ำว่าเพดานของแอ่งหินหนืดนี้อยู่ลึกจากพื้นผิวแคลเดราเพียง 3.8 กิโลเมตรเท่านั้นแม้เยลโลว์สโตนจะเคยเกิดการปะทุรุนแรงระดับมหาภัยพิบัติมาแล้ว3ครั้งในรอบ 2.1 ล้านปีแต่ปัจจุบันมันยังคงอยู่ในสถานะปกติระดับสีเขียวโดยมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของพื้นดินเพียงเล็กน้อยและมีแผ่นดินไหวขนาดเล็กเกิดขึ้นประมาณ60ครั้ง
ในเดือนมิถุนายนปี 2025 อย่างไรก็ตามการทำความเข้าใจสถาปัตยกรรมใต้พิภพนี้ช่วยให้นักธรณีวิทยาสามารถสร้างแบบจำลองแรงดันเพื่อคำนวณว่าต้องมีก๊าซสะสมมากเพียงใดจึงจะเกิดการปะทุครั้งใหญ่และเพื่อพัฒนาระบบเครือข่ายเฝ้าระวังทั่วโลกให้สามารถตรวจจับสัญญาณเหล่านั้นได้แบบเรียลไทม์เยลโลว์สโตนเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เกิดแผ่นดินไหวมากที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือโดยเฉลี่ยแล้วเกิดแผ่นดินไหว 700 ถึง 3,000 ครั้งต่อปีส่วนใหญ่มักเกิดในลักษณะเป็นกลุ่มหรือสวอร์มซึ่งเป็นการสั่นสะเทือนขนาด 1-3 แมกนิจูดที่ค่อยๆเคลื่อนที่ไปตามรอยเลื่อนแผ่นดินไหวแบบกลุ่มครั้งใหญ่ที่สุดที่เคยบันทึกได้คือในปี 1985 ซึ่งมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นมากกว่า 3,000 ครั้งภายใน 3 เดือนความสำคัญของแผ่นดินไหวแบบกลุ่มนี้ไม่ได้อยู่ที่ขนาดของมันแต่อยู่ที่ความหมายที่ซ่อนอยู่นั่นคือการเคลื่อนที่ของเหลวใต้ดินการสั่นสะเทือนแต่ละครั้งจะทำให้เกิดรอยแตกขนาดเล็กเปิดทางให้น้ำร้อนจากความร้อนใต้พิภพไหลซึมขึ้นมาด้านบนแล้วเย็นตัวลงและสะสมแร่ธาตุหากปราศจากการสั่นไหวอย่างต่อเนื่องนี้ท่อส่งความร้อนต่างๆก็จะค่อยๆปิดตัวลงและไกเซอร์ก็จะหยุดพวยพุ่งในที่สุดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 3.1 แมกนิจูด2 ครั้งซ้อนในเดือนมกราคมปี 2024 แสดงให้เราเห็นว่าการเกิดแผ่นดินไหวขนาดเล็กที่นี่เป็นเรื่องธรรมชาติและเป็นประโยชน์ไม่ใช่สัญญาณนับถอยหลังสู่การปะทุครั้งใหญ่แต่ความทรงจำจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 7.3 แมกนิจูดที่ทะเลสาบเฮปเกนในปี 1959 ซึ่งอยู่นอกเขตอุทยานแต่ยังคงอยู่ในระบบภูเขาไฟเดียวกันก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องเฝ้าระวังอยู่เสมอปัจจุบันด้วยการผสมผสานเทคโนโลยี GPS อินซาและเครื่องวัดความไหวสะเทือนใต้ท้องทะเลสาบนักวิทยาศาสตร์สามารถอ่านค่าการเปลี่ยนแปลงของแรงเค้นในเปลือกโลกได้แบบรายวันทำให้เยลโลว์สโตนกลายเป็นห้องปฏิบัติการทางธรรมชาติขนาดมหึมาสำหรับการศึกษาภัยพิบัติตั้งแต่คาบสมุทรโนโตะในญี่ปุ่นไปจนถึงรอยเลื่อนในแคลิฟอร์เนียปรากฏการณ์ความร้อนใต้พิภพเปรียบเสมือนวาล์วระบายแรงดันของเยลโลว์สโตนเมื่อน้ำร้อนยิ่งยวดเคลื่อนตัวเข้าใกล้พื้นผิวแผ่นดินไหวขนาดเล็กจะช่วยเปิดทางให้มันระบายออกมาในรูปแบบของไกเซอร์น้ำพุร้อนและพุก๊าซหากเส้นทางเหล่านี้ถูกปิดกั้นแรงดันจะสะสมตัวจนกระทั่งพื้นดินเกิดการระเบิดทิ้งไว้ซึ่งหลุมคล้ายหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ยักษ์แบบเดียวที่เคยเกิดขึ้นที่อ่าวแมรี่เบย์การสำรวจด้วยโซน่าและคลื่นไหวสะเทือนแสดงให้เห็นว่าพื้นทะเลสาบนั้นเต็มไปด้วยร่องรอยของปล่องระบายความร้อนหลายร้อยแห่งซึ่งส่วนใหญ่เรียงตัวอยู่บนรอยเลื่อนรูปวงแหวนที่ตกทอดมาจากการระเบิดครั้งล่าสุดการสำรวจด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากเฮลิคอปเตอร์ในปี 2022 ได้สร้างแผนที่ระบบท่อใต้ดินที่หล่อเลี้ยงปล่องเหล่านี้ซึ่งก็คือรอยเลื่อนในแนวดิ่งที่ทำหน้าที่เป็นท่อส่งระหว่างแอ่งหินหนืดกับระดับน้ำใต้ดินสิ่งที่น่าสนใจคือในปี 2018 ชุดเซ็นเซอร์สามารถตรวจจับได้ว่าคลื่นในทะเลสาบที่เกิดจากลมสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนขนาดจิ๋วได้เช่นกันการระเบิดจากความร้อนใต้พิภพที่บิสกิตเบซินในปี 2024 ได้ทำให้ต้นไม้หักโค่นและเกิดหลุมใหม่ขึ้นแต่ในขณะเดียวกันมันก็ได้ระบายก๊าซที่อาจจะเป็นอันตรายซึ่งสะสมอยู่ใต้ทางเดินไม้ที่นักท่องเที่ยวหลายล้านคนใช้เดินชมในแต่ละปีดังนั้นไอน้ำแต่ละกลุ่มที่พวยพุ่งขึ้นมาจึงเป็นทั้งภาพที่น่าตื่นตาและถือเป็นการส่งสัญญาณจากธรรมชาติว่าทุกอย่างยังอยู่ในระดับปลอดภัยบริเวณปล่องระบายความร้อนของเยลโลว์สโตนเป็นที่อยู่ของชุมชนจุลินทรีย์ที่ไม่สามารถพบบนบกได้การวิเคราะห์ DNA จากปล่องใต้ทะเลสาบเผยให้เห็นการมีอยู่ของจุลินทรีย์ทนความร้อนสูงหรือเทอร์โมไฟล์ที่สามารถใช้กัมมันถันไฮโดรเจนหรือแม้กระทั่งมีเทนเป็นแหล่งพลังงานในอุณหภูมิใกล้เดือดซึ่งถือเป็นการเขียนขีดจำกัดของสิ่งมีชีวิตบนโลกยุคแรกเริ่มขึ้นมาใหม่และอาจรวมถึงบนดวงจันทร์น้ำแข็งที่มีมหาสมุทรซ่อนอยู่ด้วยปล่องเหล่านี้ยังส่งผลต่อระบบนิเวศของปลาในอุทยานอีกด้วยบริเวณที่มีน้ำร้อนซึมออกมาตามแนวชายฝั่งเวสต์ทัมได้สร้างพื้นที่ที่น้ำไม่เป็นน้ำแข็งในฤดูหนาวซึ่งปลาเร็กเทราชนิดพันธุ์รุกรานใช้เป็นที่วางไข่และนี่คือเหตุผลที่นำนักชีววิทยาประมงพร้อมอุปกรณ์โซน่าไปยังอ่าวบริสเบย์ตั้งแต่แรกซึ่งการสืบสวนทางนิเวศวิทยาดังกล่าวได้ช่วยลดจำนวนปลาชนิดพันธุ์ต่างถิ่นอย่างเล็กเทราลงได้ถึง 92% ทำให้ปลาคัตโทรสเทราซึ่งเป็นปลาพื้นเมืองสามารถกลับมาขยายพันธุ์ได้อีกครั้ง
สำหรับนักท่องเที่ยวความเชื่อมโยงนี้เป็นสิ่งที่สัมผัสได้โดยตรงผ่านสีรุ้งของบ่อน้ำพุร้อนกลิ่นฉุนคล้ายไข่เน่าของกรรมฐานที่ติดเสื้อผ้าและภาพของบ่อโคลนเดือดโดยการเปลี่ยนปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ใต้พิภพให้กลายเป็นประสบการณ์ที่สัมผัสได้เยลโลสโตนได้เปลี่ยนความอยากรู้อยากเห็นให้กลายเป็นการอนุรักษ์ชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีล้ำสมัยซึ่งใช้เฝ้าระวังพลังธรรมชาติแต่คือการที่วิทยาศาสตร์ได้สอนให้มนุษย์รู้จักความถ่อมตนและเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับพลังอันยิ่งใหญ่แห่งธรรมชาติอันที่จริงความปลอดภัยที่ยั่งยืนที่สุดนั้นไม่ได้เกิดจากการควบคุมแต่เกิดจากการใช้ความรู้ความเข้าใจควบคู่ไปกับการเคารพในธรรมชาติอย่างแท้จริงนั่นเองครับ